ไม่ต้องสับนะคะถ้าเผ็ดไหมคะเผ็ดมากครับโว้ยน้ำปลาของเรานะคะตามด้วยกะทิ1 ช้อน2 ช้อน3 ช้อนจะไหม้นะผมชอบกินหอมพอ